สวัสดีครับพวกเราออกชาแนลตอนนี้ก็กำลังจะถึงยอดภูฝอยลมแล้ว บรรยากาศสุดยอดมากเลยกล้องขึ้นมาดูครับเป็นจังไดครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนต่อเราต้องไปแบบดิจิตอลมียุคอะไรบ้างพารามีเซียสไอซีเรียสอะไรไปดูจุดชมวิว
ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ก็ว่าจะไปหากินข้าว ครับผมถึงข้างล่างกันแล้วเหนื่อย ไม่มีคู่รักเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ๋อไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับป้ายแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงป้ายกันแล้วป้ายภูโฟยลมถ้าไม่มาถ่ายกับป้ายเขาจะว่ามาไม่ถึง เอาดอกไม้ไปเพาะได้ไหม เอาไปเพาะ ยังไงกูหรอ เป็นไงกันบ้างครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้พวกเราด้วยนะครับผมอีกอย่างอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งข้างๆซับสไครต์ให้ด้วยนะครับใน EP ต่อไปถ้าอยากให้พวกเราไปไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี